ลองจินตนาการดูครับถ้ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่หน้าตาเหมือนหลุดมาจากยุคไดโนเสาร์ลำตัวยาวเหมือนงูปากอ้ากว้างมีฟันเรียงกันเป็นแถว25แถวรวมกันกว่า300ซี่และมันยังมีชีวิตอยู่ว่ายอยู่ในมหาสมุทรณวันนี้นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันควรสูญพันธุ์ไปนานแล้วแต่เมื่อพวกเขายกมันขึ้นมาจากความลึกกว่า1 กิโลเมตรทุกคนถึงกับเงียบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะไม่พูดถึงตำนานเราจะพูดถึงสัตว์จริงที่มีอยู่บนโลกใบนี้ก่อนที่ไดโนเสาร์จะเกิดและยังอยู่มาจนถึงวันนี้ชื่อของมันคือ Frilled Shark ปี 1884 นักสัตววิทยาชาวเยอรมันชื่อลุดวิก เดอร์เดอร์ไลน์กำลังตรวจสอบตัวอย่างสัตว์ทะเลที่ถูกนำขึ้นมาจากอ่าวซูรุกาประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาก็พบบางอย่างที่ไม่เคยมีใครบันทึกไว้มาก่อนสัตว์ที่หน้าตาไม่เหมือนฉลามที่เคยรู้จักลำตัวยาวเหมือนปลาไหลปากอยู่ที่ปลายหัวไม่ใช่ใต้หัวเหมือนฉลามทั่วไปและที่แปลกที่สุดคือเหงือกของมันฉลามทั่วไปมีเหงือก5คู่ซ่อนอยู่ข้างหัวแต่สัตว์ตัวนี้มีเหงือก6คู่และแต่ละคู่มีขอบเป็นจีบยาวสีแดงเข้มดูเหมือนปลารุ่นแรกที่โลกเคยสร้างเดอร์เดอร์ไลน์ตั้งชื่อมันว่า Chlamydococcus anguineus แต่โลกรู้จักมันในชื่อ Frilled Shark ฉลามเหงือกจีบและเมื่อนักบรรพชีวินวิทยาเริ่มค้นหาฟอสซิลพวกเขาก็พบบางอย่างที่น่าตกใจฟอสซิลของสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนกันกับ Frilled Shark ปรากฏอยู่ในชั้นหินจากยุค Cretaceous 80 ล้านปีก่อนช่วงเวลาที่ T-Rex ยังเดินอยู่บนโลกช่วงเวลาที่ Mosasaurus ยังว่ายอยู่ในทะเลแต่ในขณะที่สัตว์เหล่านั้นสูญพันธุ์ไปพร้อมกับอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกเมื่อ66 ล้านปีก่อน Frilled Shark รอดมาได้ไม่เพียงแค่รอดแต่แทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า living fossil ฟอสซิลที่ยังมีชีวิตแต่ตรงนี้มีบางอย่างที่น่าคิดมากกว่านั้นครับฉลามที่เรารู้จักส่วนใหญ่วิวัฒนาการมาให้ว่ายเร็วล่าเร็วแข็งแกร่ง Great White ว่ายได้56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาโก้ว่ายได้74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ Frilled Shark ว่ายช้ากล้ามเนื้อขากรรไกรอ่อนแอและมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อไล่ตามมันถูกสร้างมาเพื่อรอลองนึกภาพตามครับความลึก600 เมตรถึง 1,200 เมตรมืดสนิทเย็นจัดแรงดันน้ำกดทับทุกทิศทาง Frilled Shark ว่ายอยู่ในความมืดนั้นช้าๆปากอ้าครึ่งหนึ่งฟัน300ซี่เรืองแสงขาวในความมืดบางทฤษฎีบอกว่ามันใช้ฟันสีขาวเป็นเหยื่อล่อปลาเล็กในความมืดสนิทเห็นแสงสีขาวระยิบระยับก็ว่ายเข้ามาแล้วก็ไม่มีทางออกแต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือวิธีการล่าของมัน Frilled Shark ไม่ล่าแบบฉลามมันล่าแบบงูลำตัวยาว2 เมตรของมันสามารถงอและม้วนตัวได้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันขดตัวอยู่นิ่งๆในความมืดและเมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้มันปลดปล่อยพลังงานนั้นออกมาทั้งหมดในพริบตาเดียวพุ่งตัวเข้าหาเหยื่ออ้าปากกว้างฟัน300ซี่ทั้งหมดมีปลาย3 แฉกโค้งกลับเข้าข้างในเมื่อเหยื่อเข้าไปในปากมันออกมาไม่ได้และ Frilled Shark กลืนเหยื่อทั้งตัวเหมือนงูที่กลืนหนูทั้งตัวมันสามารถกลืนสัตว์ที่มีขนาดถึงครึ่งหนึ่งของตัวเองได้ในท้องของ Frilled Shark ตัวหนึ่งที่จับได้ในญี่ปุ่นนักวิทยาศาสตร์พบฉลามอีกตัวหนึ่งอยู่ในนั้นกลืนลงไปทั้งตัวแต่มีบางอย่างที่ทำให้ Frilled Shark แตกต่างจากสัตว์นักล่าทั้งหมดในคลิปนี้ไม่ใช่ขนาดไม่ใช่ฟันไม่ใช่วิธีล่าแต่เป็นเรื่องของเวลา Frilled Shark มีการตั้งครรภ์ที่ยาวนานที่สุดในบรรดาสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดบนโลก42 เดือน3 ปีครึ่งช้างแอฟริกาตั้งครรภ์22 เดือนซึ่งถือว่านานมากอยู่แล้วแต่ Frilled Shark ใช้เวลาเกือบ2 เท่าของนั้นแปลว่าลูก Frilled Shark ที่เกิดในวันนี้แม่ของมันตั้งครรภ์ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะรู้จักมันในคลิปนี้และเมื่อเกิดมาลูกของมันก็เป็นฉลามสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกพร้อมฟัน300ซี่พร้อมล่าปี 2007 เจ้าหน้าที่อุทยานทางทะเลอาวาชิมะในญี่ปุ่นได้รับรายงานว่ามีสัตว์แปลกๆว่ายอยู่ใกล้ผิวน้ำพวกเขารีบออกไปและพบ Frilled Shark ตัวเป็นๆว่ายอยู่ใกล้ชายฝั่งสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพวกเขาถ่ายวิดีโอมันได้
และนั่นคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์มีภาพวิดีโอของฟริลชาร์กที่ยังมีชีวิตอยู่ภาพนั้นแพร่กระจายไปทั่วโลกคนหลายล้านคนดูและหลายคนพูดประโยคเดียวกันว่านี่คือสัตว์จริงหรือ CGI ฟริลชาร์กตายในวันเดียวกันนั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันป่วยหรืออ่อนแอจึงลอยขึ้นมาถึงผิวน้ำเพราะฟริลชาร์กไม่ได้อยู่ที่ผิวน้ำมันอยู่ในความมืดและนั่นคือสิ่งที่แปลกที่สุดของสัตว์ชนิดนี้ครับตลอด140 ปีนับตั้งแต่ค้นพบมันในปี 1884 ไม่มีใครเคยเห็นการล่าของฟริลชาร์กเลยไม่มีภาพวิดีโอแม้แต่ภาพเดียวทุกสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์รู้เกี่ยวกับวิธีการล่าของมันมาจากการวิเคราะห์ร่างกายและสิ่งที่พบในท้องของมันสัตว์ที่มีอยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ยังคงซ่อนวิธีการล่าของมันได้จนถึงทุกวันนี้มีประโยคหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์พูดถึงฟริลชาร์กครับมันอยู่รอดมาได้เพราะมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วฉลามทั่วไปวิวัฒนาการให้เร็วขึ้นใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแต่ฟริลชาร์กไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโครงสร้างที่ธรรมชาติออกแบบเมื่อ 80 ล้านปีก่อนยังใช้ได้ดีอยู่มันรอดจากการชนของอุกกาบาตมันรอดจากยุคน้ำแข็งมันรอดมาจนถึงยุคที่มนุษย์สร้างดาวเทียมและส่งกล้องโทรทัศน์ขึ้นสู่อวกาศแต่กล้องนั้นไม่เคยบันทึกการล่าของมันได้เลยถ้าสัตว์ที่มีอยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ยังสามารถซ่อนความลับของมันไว้ได้จนถึงทุกวันนี้คำถามคือในทะเลลึกที่เราแทบไม่รู้จักยังมีอะไรที่รอดมาจากยุคที่เราไม่คิดว่าจะยังมีอยู่อีกบ้างบางทีมหาสมุทรไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่ของสัตว์ปัจจุบันบางทีมันคือพิพิธภัณฑ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ของสิ่งที่โลกคิดว่าสูญพันธุ์ไปนานแล้วครับในคลิปต่อไปของเราจะพาคุณไปพบกับสัตว์อีกชนิดหนึ่งจากทะเลลึกที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันที่ Unknown Files